วัสดีครับเพื่อนๆชาว Better Me ทุกคนวันนี้เหมียวเติมใจกลับมาเมาส์กันอีกแล้วครับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้อาจจะฟังดูธรรมดานะครับแต่เชื่อเหมียวสิว่ามันซ่อนอะไรบางอย่างที่คุณอาจไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยนั่นก็คือคำถามที่ว่าคุณใช้ชีวิตแบบคนมีเงินหรือคนอยากมีเงินพอได้ยินคำนี้บางคนอาจจะคิดในใจว่าอ้าวก็แน่นอนสิใครๆก็อยากมีเงินทั้งนั้นแหละหรือฉันมันก็คนอยากมีเงินไงดูจากยอดเงินในบัญชีสิแต่จริงๆแล้วนิยามของคนมีเงินกับคนอยากมีเงินที่เหมียวจะพูดถึงวันนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเลขในบัญชีนะครับมันคือกรอบความคิดและพฤติกรรมที่เราใช้ในชีวิตประจำวันต่างหากแหละครับเชื่อไหมว่าบางคนมีเงินเดือนสูงลิ่วมีธุรกิจใหญ่โตแต่กลับใช้ชีวิตแบบคนอยากมีเงินในขณะที่บางคนมีรายได้ไม่มากแต่กลับใช้ชีวิตแบบคนมีเงินที่แท้ทรูมันเป็นยังไงกันแน่วันนี้เราจะมาเจาะลึกโดยพร้อมๆกันครับรับรองว่าฟังจบแล้วคุณอาจจะมองโลกการเงินเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเรามาเริ่มกันที่ความแตกต่างหลักๆก่อนเลยนะครับระหว่างคนมีเงินกับคนอยากมีเงินมันไม่ใช่แค่เรื่องของทรัพย์สินที่เรามีแต่เป็นเรื่องของกรอบความคิดหรือ mindset ล้วนๆเลยครับคนอยากมีเงินมักจะมองว่าเงินคือเป้าหมายปลายทางครับคือคิดว่าถ้ามีเงินเยอะๆแล้วชีวิตจะมีความสุขจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้พอใจกับการได้เงินมาด้วยวิธีไหนก็ตามมักจะโฟกัสไปที่การหาเงินให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุดโดยอาจจะไม่ได้คิดถึงภาพรวมของการใช้ชีวิตหรือการสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนเท่าไหร่ครับการใช้จ่ายก็มักจะเป็นไปในทางที่สนองความต้องการในปัจจุบันอยากได้อะไรก็ซื้อทันทีเพื่อเติมเต็มความรู้สึกขาดหรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ต้องการครับคนมีเงินที่แท้ทรูคนกลุ่มนี้จะมองว่าเงินคือเครื่องมือครับเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เขาสร้างคุณค่าสร้างโอกาสและบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นพวกเขาไม่ได้วิ่งไล่หาเงินเป็นหลักแต่จะเน้นไปที่การสร้างคุณค่า value creation เมื่อสร้างคุณค่าได้เงินก็จะตามมาเองครับการใช้จ่ายของคนกลุ่มนี้มักจะเป็นไปอย่างมีเป้าหมายมีการวางแผนเพื่อการลงทุนในระยะยาวหรือเพื่อพัฒนาตนเองไม่ได้ใช้เพื่อตอบสนองความอยากชั่วคราวเป็นหลักครับลองคิดดูนะครับเหมือนกับการที่เราจะสร้างบ้านคนอยากมีเงินอาจจะคิดแค่ว่าขอให้มีเงินซื้อบ้านก็พอแต่คนมีเงินจะคิดถึงว่าจะสร้างบ้านแบบไหนให้ตอบโจทย์ชีวิตให้คุ้มค่าในระยะยาวและสามารถต่อยอดได้ในอนาคตครับเห็นภาพไหมครับนอกจาก mindset แล้วพฤติกรรมการใช้จ่ายก็เป็นตัวบ่งชี้สำคัญเลยครับว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนกันบ้างพฤติกรรมของคนอยากมีเงินซื้อของเพื่อภาพลักษณ์อันนี้เห็นได้ชัดเลยครับบางครั้งไม่ได้ต้องการสิ่งของนั้นจริงๆแต่ซื้อเพื่อโชว์คนอื่นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันก็มีเหมือนคนอื่นนะหรือฉันก็รวยนะเช่นซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆทั้งที่เงินเก็บแทบไม่มีหรือผ่อนรถหรูที่เกินกำลังตัวเองใช้จ่ายเพื่อความสุขชั่วคราวชอบซื้อของที่ให้ความสุขได้ทันทีเช่นกินอาหารแพงๆทุกวันช้อปปิ้งออนไลน์บ่อยๆโดยไม่ได้วางแผนการเงินไม่สนใจเรื่องการลงทุนมองว่าการลงทุนเป็นเรื่องไกลตัวยากหรือมีความเสี่ยงสูงเลยเลือกที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆหรือใช้จ่ายออกไปทั้งหมดเป็นหนี้บริโภคสูงมีหนี้บัตรเครดิตหนี้ผ่อนสินค้าต่างๆที่ไม่ใช่หนี้เพื่อการลงทุนหนี้เหล่านี้มักจะทำให้กระแสเงินสดติดขัดและสร้างภาระทางการเงินในระยะยาวพฤติกรรมของคนมีเงินลงทุนในตนเองและสินทรัพย์พวกเขามักจะใช้เงินไปการเรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นหรือลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดเช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจใช้จ่ายอย่างมีสติและมีเป้าหมายทุกการใช้จ่ายจะถูกคิดมาอย่างดีไม่ใช่แค่เพื่อความสุขชั่วคราวแต่เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเช่นซื้อของที่ทนทานใช้งานได้นานคุ้มค่าหรือเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างให้ความสำคัญกับการออมและแผนการเงินระยะยาวเสมอพวกเขาเข้าใจว่าเงินที่หามาได้ต้องถูกจัดสรรให้เหมาะสมทั้งเพื่อการใช้จ่ายการออมและการลงทุนไม่กลัวที่จะใช้เงินเพื่อสร้างโอกาสบางครั้งการใช้เงินจำนวนมากเพื่อเริ่มต้นธุรกิจลงทุนในโปรเจกต์ใหม่ๆหรือซื้อเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำงานพวกเขามองว่านี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตลองสังเกตพฤติกรรมการใช้จ่ายของตนเองดูนะครับว่าเราเข้าข่ายแบบไหนมากกว่ากันเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น
เหมียวมีเรื่องเล่าจากชีวิตจริงของคนรอบตัวเหมียวเองครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณลุงสมชายครับคุณลุงสมชายไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีเงินล้านอะไรเลยครับท่านเป็นครูบำนาญในโรงเรียนต่างจังหวัดแห่งหนึ่งเงินเดือนก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือวิถีชีวิตของคุณลุงสมชายที่เหมือนกับคนมีเงินอย่างแท้จริงครับสมัยที่คุณลุงยังหนุ่มๆคุณลุงไม่ได้มีเงินเดือนเยอะเท่าเพื่อนครูคนอื่นๆเลยครับแต่คุณลุงมีนิสัยที่แปลกกว่าคนอื่นคือไม่ค่อยซื้อของฟุ่มเฟือยแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณลุงขี้เหนียวนะครับคุณลุงจะบอกเสมอว่าเงินที่ได้มาต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคุณลุงสมชัยจะจัดสรรเงินเดือนออกเป็นส่วนๆชัดเจนเลยครับส่วนหนึ่งสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นอีกส่วนสำหรับออมและอีกส่วนที่น่าสนใจที่สุดคือลงทุนในตนเองและวิชาชีพครับคุณลุงจะซื้อหนังสือตำราวิชาการใหม่ๆตลอดเวลาไปเข้าอบรมครูที่ไหนมีโอกาสก็ไปหมดไม่ว่าต้องควักเงินเองเท่าไหร่คุณลุงบอกว่ายิ่งเรามีความรู้มากเท่าไหร่มูลค่าในตัวเราก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นครับนอกจากนี้คุณลุงยังนำเงินที่เหลือไปลงทุนเล็กๆน้อยๆครับเช่นซื้อที่ดินเล็กๆในต่างจังหวัดราคาถูกๆไว้บ้างเมื่อมีโอกาสหรือลงหุ้นปันผลดีๆที่ศึกษามาอย่างดีไม่ได้หวังรวยเร็วครับแต่หวังกระแสเงินสดเล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาเรื่อยๆขณะที่เพื่อนร่วมงานของคุณลุงหลายคนเลือกที่จะซื้อรถยนต์ใหม่ๆออกทริปท่องเที่ยวหรูหราตามกระแสคุณลุงสมชายยังคงขับมอเตอร์ไซค์คันเก่าไปสอนใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายและใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือดูแลสวนผักที่บ้านหรือไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเช่นการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆพอเวลาผ่านไปหลาย10 ปีเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเพื่อนครูหลายคนที่ใช้ชีวิตแบบคนอยากมีเงินคือใช้จ่ายตามใจอยากสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีมีเงินเดือนเท่าไหร่ก็ใช้หมดบางคนติดหนี้บัตรเครดิตเพราะผ่อนสินค้าฟุ่มเฟือยพอเกษียณอายุเงินบำนาญที่ได้มาก็แทบไม่พอใช้จ่ายเพราะมีหนี้สินพรุงพรังแถมยังต้องกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วยเพราะไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองดีเท่าที่ควรแต่คุณลุงสมชายพอเกษียณอายุคุณลุงมีเงินบำนาญสบายๆแถมยังมีรายได้จากการเช่าที่ดินเล็กๆน้อยๆที่เคยซื้อไว้และเงินปันผลจากหุ้นทำให้คุณลุงมีเงินใช้จ่ายอย่างพอเพียงไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทองแถมคุณลุงยังมีสุขภาพแข็งแรงเพราะใช้ชีวิตเรียบง่ายและดูแลตัวเองมาตลอดที่สำคัญที่สุดคือคุณลุงมีความรู้ติดตัวเต็มไปหมดครับหลังเกษียณอายุคุณลุงยังได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายให้กับโรงเรียนต่างๆได้ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่คุณลุงได้คือความสุขที่ได้แบ่งปันความรู้ครับเห็นไหมครับคุณลุงสมชายไม่ได้อยากมีเงินแต่คุณลุงมีเงินจริงๆครับเพราะคุณลุงเข้าใจว่าเงินคือเครื่องมือและคุณลุงใช้มันอย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนไม่ใช่เพื่อตอบสนองความอยากชั่วคราวอ้างอิงแนวคิดการลงทุนในตนเองการสร้างกระแสเงินสดและการใช้ชีวิตแบบ minimalist หรือ simple living ที่พบในหนังสือการเงินส่วนบุคคลหลายเล่มเช่น The Millionaire Next Door หรือ The Psychology of Money ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญที่เราจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราเองได้ยังไงกันบ้างนะครับเหมียวขอสรุปหลักคิดง่ายๆที่คุณนำไปเริ่มต้นได้เลยเปลี่ยน mindset จากอยากมีเป็นสร้างมูลค่าเลิกวิ่งไล่ตามเงินครับแต่ให้โฟกัสที่การสร้างมูลค่าครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานของคุณได้เสมอครับเช่นถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศแทนที่จะทำงานให้จบไปวันๆลองคิดว่าฉันจะทำยังไงให้งานนี้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นและสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทได้มากกว่าเดิมเมื่อคุณสร้างมูลค่าได้มากขึ้นเงินก็จะตามมาเองครับลงทุนในตนเองความรู้คือสินทรัพย์ที่ดีที่สุดข้อนี้สำคัญมากครับเหมือนที่คุณลุงสมชายทำคือการลงทุนในความรู้ทักษะและประสบการณ์คุณอาจจะเรียนภาษาใหม่พัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพหรือเรียนรู้เรื่องการลงทุนการทำธุรกิจขนาดเล็กการตลาดออนไลน์ที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับคุณในอนาคตครับแยกแยะความจำเป็นกับความต้องการก่อนจะซื้ออะไรลองถามตัวเองสัก3 คำถามครับจำเป็นจริงๆไหมซื้อไปเพื่ออะไรและมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าคุ้มค่ากว่าไหมหลายครั้งเราซื้อของเพราะอยากได้ไม่ใช่เพราะจำเป็นลองคิดแบบนี้ดูนะครับจะช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยวางแผนการเงินออมก่อนใช้เหลือค่อยเก็บไม่รวยแน่นอนสิ่งที่คนมีเงินทำคือออมก่อนใช้ครับกำหนดเป้าหมายการออมที่ชัดเจนและเมื่อเงินเดือนเข้าบัญชีให้โอนเงินส่วนหนึ่งไปบัญชีเงินออมหรือบัญชีลงทุนทันทีครับ
ส่วนที่เหลือค่อยนำมาใช้จ่าย ไม่ใช่ใช้ก่อนแล้วค่อยดูว่าเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ สร้างแหล่งรายได้หลายทาง อย่าพึ่งพารายได้จากช่องทางเดียวครับ ลองมองหาโอกาสในการสร้างรายได้เสริม ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ทำงานฟรีแลนซ์หรือลงทุนเล็กๆน้อยๆสิ่งเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงทางการเงินและเพิ่มความมั่นคงในชีวิตครับอ้างอิงแนวคิดการเงินส่วนบุคคลจากโรเบิร์ต คิโยซากิ T.H. Harv Eker วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เน้นการสร้างสินทรัพย์การลงทุนในความรู้และการสร้างกระแสเงินสดเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้จะจุดประกายความคิดบางอย่างให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับจำไว้นะครับว่าการมีเงินไม่ใช่แค่มีตัวเลขในบัญชีเยอะๆแต่คือการมีอิสระในการใช้ชีวิตและการสามารถสร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่นได้อย่างยั่งยืนครับไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีรายได้เท่าไหร่คุณก็สามารถเริ่มต้นใช้ชีวิตแบบคนมีเงินได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับด้วยการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดและพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันวันนี้เหมียวขอฝากคำคมที่ชอบมากๆไว้เป็นกำลังใจนะครับคนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อเงินแต่คนฉลาดทำงานเพื่อให้เงินทำงานให้พวกเขาและอีกคำคมที่สะท้อนหัวใจของวันนี้เลยคือความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามีแต่อยู่ที่สิ่งที่เราเป็นลองกลับไปทบทวนตัวเองดูนะครับว่าวันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตแบบคนมีเงินหรือคนอยากมีเงินอยู่กันแน่และถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงลองเอาแนวคิดและวิธีปฏิบัติที่เหมียวแชร์ไปวันนี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับเหมียวเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนครับถ้าชอบพอดแคสต์ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เหมียวด้วยนะครับยิ่งแชร์เยอะเหมียวก็ยิ่งมีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆมาให้ฟังอีกครับและถ้าใครมีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปันหรือมีคำถามอะไรคอมเมนต์บอกเหมียวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เหมียวเติมใจและรายการเหมียวเมาพอดแคสต์ Better Me ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ